สวัสดีครับผมพิชิตเจียมเจริญนะครับมาจากบริษัท Pallet Maker Group บริษัทของเราตั้งอยู่เลขที่12หมู่8ตำบลต้นตาลอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราหลักๆก็คือผลิตไม้ลังไม้และไม้ตีตู้สินค้าสำหรับสินค้าส่งออกทุกชนิดครับสิ่งสำคัญก็คือลูกค้าเราต้องการคุณภาพสินค้าที่สูงมากนะครับฉะนั้นเราต้องหาสินค้าและบริการที่ดีมากๆให้กับลูกค้าของเราครับผมสำหรับกระบวนการผลิตของเรานะครับง่ายๆแล้วก็คือเรารับไม้สนจากทางต่างประเทศเข้ามาผ่านกระบวนการตัดไม้กระบวนการผ่าไม้นะครับและกระบวนการใส่ไม้หลังจากนั้นเราจะเอาไม้พวกนี้มาประกอบที่โรบอทของเรานะครับประกอบโรบอทเสร็จเราก็จะนำสินค้าที่ได้เนี่ยมาจัดเก็บไว้ที่คลังสินค้าแห่งนี้นะครับเพื่อรอส่งให้กับลูกค้าทั่วโลกนะครับซึ่งมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่ผ่านมือเรามานี้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแน่นอนครับเพราะว่าเราต้องการสร้างความแตกต่างเพราะว่าในธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ผลิตไม้เหมือนกันแต่ว่าเราจะทำไงให้ลูกค้ารู้สึกถึงความแตกต่างที่เราสร้างขึ้นทำให้เราต้องออกแบบโรงงานให้ดูโมเดิร์นนะครับใช้พลังงานให้น้อยมี productivity ที่ดีเราถึงเลือกใช้ตัวที่เป็น Woodmiser HR 500สิ่งที่เราเลือกมาทั้งหมดทำให้รวมๆแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของโรงงานเราก็จะดีขึ้นก่อนหน้านี้เราได้มีการใช้เครื่องเลื่อยแนวตั้งนะครับ vertical bandsaw แต่ว่ามีปัญหาที่ว่าประสิทธิภาพของมันไม่เหมาะสมกับการทำงานของเรานะครับเราต้องการประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นดีขึ้นนะครับเราจึงหันมองใช้ตัว Woodmiser HR 500แทนเครื่องเลื่อยตัวเก่าซึ่งเป็นเครื่องเลื่อยแนวตั้งนะครับทำให้ตอนนี้ประสิทธิภาพของเราดีขึ้นกว่าเดิมใช้พนักงานน้อยลงได้ปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราตามหาอยู่ก่อนหน้านี้ที่เราจะเปลี่ยนมาใช้เราก็มีการคำนวณเรื่องคอสสำหรับการเปลี่ยนเครื่องจักรนะครับซึ่งเราดูแล้วว่าใบเลื่อยที่เราเปลี่ยนเนี่ยจากเดิมที่เราใช้4นิ้วในเครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้งเปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องเลื่อย Woodmiser และตอนนี้คอสเนี่ยใกล้เคียงกันมากแต่ว่าผิวไม้ที่ได้ออกมานั้นของทาง Woodmiser จะค่อนข้างดีกว่าผิวค่อนข้างจะละเอียดกว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนมาใช้ตัว Woodmiser แทนเครื่องเลื่อยแนวตั้งนะครับค่ายิวที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่าเพราะใบค่อนข้างจะบางกว่าของตัวที่เป็น vertical bandsaw แล้วก็ productivity ที่ได้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับมีปริมาณเนื้อไม้ที่เสียน้อยกว่าการที่เราใช้ตัว vertical bandsaw มากสำหรับกระบวนการในตอนนี้นะครับของเสียที่เกิดในกระบวนการทำงานเนี่ยหนึ่งเลยก็คือพวกเศษไม้เราจะใช้เศษไม้เนี่ยมาเผาที่บอยเลอร์เพื่อที่จ่ายสตรีมใช้สำหรับการอบไม้แล้วก็มาใช้ในโรงงานจะไม่มีเศษไม้เหลือทิ้งทั่วๆไปส่วนที่2คือเรื่องของพลังงานที่เราใช้คือพลังงานกระแสไฟฟ้าตอนนี้เรามีการเริ่มใช้ตัวที่เป็นโซลาร์รูฟท็อปเข้ามาจ่ายกระแสไฟฟ้าเพิ่มเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานและลดการใช้พลังงานของโรงงานลงไปอีก 30%เหตุที่บริษัทของเรานั้นค่อนข้างจะทันสมัยหรือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในอันดับต้นๆของเมืองไทยเพราะว่าสิ่งที่เราคิดก็คือการใช้ไม้อย่างรู้คุณค่านะครับไม้ทุกชิ้นที่ตัดมานั้นมีคุณค่าในตัวมันเองใช้เวลาในการก่อกำเนิดมาหลาย10 ปีนะครับฉะนั้นเราต้องใช้ไม้อย่างรู้คุณค่าทำให้เราออกแบบโรงงานกระบวนการผลิตหรือว่าพนักงานทุกอย่างจะมีการอบรมเรื่องพวกนี้ให้กับพนักงานอยู่ตลอดเวลาดังนั้นจึงเห็นได้ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันส่งผลกับกระบวนการทำงานแล้วก็รูปลักษณ์ของโรงงานของเราทำให้ทุกวันนี้บริษัทเราเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศไทยสำหรับลูกค้าของเรานะครับเรามีลูกค้ามากกว่า300ลูกค้า
ทั่วโลกนะครับพวกท่านสามารถมั่นใจได้ว่าสินค้าที่สั่งจากเรานั้นมีคุณภาพและบริการที่ตรงเวลาแน่นอนชัวร์